สิ่งที่คุณสุชัยอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยมันสามารถพูดได้ที่เราพูดกันบ่อยครั้งก็คือว่าเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาใช่ไหมใช่ใช่แล้วการศึกษาต้องพูดอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องของกระทรวงศึกษาธิการแต่ผู้เดียวฉะนั้นเนี่ยเรามองภาพรวมก็คือว่าทุกที่สามารถเป็นแหล่งการเรียนรู้ได้ทั้งหมดเป็นได้หมดปัญหาสังคมเกิดไม่ใช่อยู่แค่โรงเรียนเท่านั้นไม่ได้อยู่แค่โรงเรียนผมนึกบอกว่าภาคเอกชนภาคประชาสังคมภาครัฐเป็นศูนย์การเรียนรู้ได้หมดใครที่เข้าโปรแกรมเนี้ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นคุณูปการในระบบการศึกษาเพราะว่าเด็กมีที่ไปเรียนรู้นอกเหนือจากไปห้างคือเมื่อมีเทคโนโลยีพร้อมแล้วเนี่ยคุณธรรมต้องตามมาด้วยต้องคู่กันไปต้องคู่กันไปเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยพอคอมพิวเตอร์ถึงมือเด็กเนี่ยเด็กจะเปลี่ยนครูทั้งหมดเองอันนี้ไม่ต้องอะไรมากเลยเดี๋ยวมันเปลี่ยนเองเพราะว่าเด็กจะรู้มากกว่าครูในสิ่งที่เขาสนใจสวัสดีครับคุณสุชัยครับสวัสดีครับคุณธีระครับเริ่มต้นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณสุชัยที่ได้รับรางวัลประคณะราชสีดาสารสนเทศซึ่งถือได้ว่าเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดสำหรับบุคคลด้านเทคโนโลยีสารสนเทศก็ต้องถามความรู้สึกของคุณสุชัยว่าได้รับรางวัลนี้แล้วเนี่ยคุณสุชัยรู้สึกยังไงครับคือเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับแล้วก็เราไม่คาดหวังเลยว่าจะมีผู้ที่เล็งเห็นว่าเราทำอะไรอยู่บ้างเราก็ทำของเราตามความตั้งใจแต่มันเป็นกำลังใจอันมหาศาลให้เราได้สานต่องานที่เราทำอยู่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องการศึกษานะครับก็เป็นเกียรติสูงสุดจริงๆครับของชีวิตที่ได้มีโอกาสได้รับรางวัลนี้ครับแต่ว่าในแง่ขององค์กรเนี่ยรางวัลนี้เนี่ยสะท้อนความสำเร็จของ CP ยังไงบ้างก็ต้องพูดว่าคือเชิญพกพันเนี่ยเราในที่สุดเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็คุณค่าจะใช้ว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรอันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือเราเรียกว่า3ประโยชน์คือธุรกิจหรือการดำเนินกิจการของเราเนี่ยประเทศชาติประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับตามมาด้วยประโยชน์ของประชาชนผู้บริโภคนะครับแล้วก็ถึงจะมาถึงประโยชน์ของบริษัทอันนี้เป็นปรัชญาของเครือเจริญพกพันธ์ที่ท่านประธานอาวุโสธนินทร์ เจรวนนท์เนี่ยได้ตั้งเอาไว้แล้วก็ให้ถือว่าการทำธุรกิจแบบนี้ถึงจะยั่งยืนโดยต้องคำนึงถึงส่วนรวมเป็นที่ตั้งก่อนนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเราต้องพยายามใช้ศักยภาพแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของนวัตกรรมนะครับเรื่องของบุคลากรนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานใหญ่จริงคือเจริญพกพันธ์เนี่ยมีพนักงานทั้งหมด 450,000 คนนะครับจริงๆน่าจะใกล้ๆ 500,000 แล้วฮะตอนนี้ทั่วโลก22 ประเทศที่เรามีกิจการดำเนินการอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกับเป็นองค์กรที่สร้างคนอยู่แล้วด้วยนะครับมีการสร้างคนอยู่แล้วแล้วก็อยู่ในระบบของที่เกี่ยวเชื่อมโยงกับการศึกษามาโดยตลอดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็มามองในภาพของว่าแล้วเราในฐานะของภาคเอกชนเนี่ยเราจะมีส่วนร่วมในการช่วยผลักดันเรื่องของความยั่งยืนนะครับแล้วก็ความเหลื่อมล้ำอย่างไรแล้วก็สิ่งที่ตอบโจทย์เรื่องของความยั่งยืนเรื่องของความเหลื่อมล้ำมากที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของคุณภาพของการศึกษาครับอันนั้นก็เป็นจุดที่มาด้วยนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทำแล้วก็ยั่งยืนตามปรัชญาเลยนะครับต่อประเทศชาติต่อประชาชนผู้บริโภคนะครับแล้วก็ต่อตัวบริษัทเองด้วยครับอย่างโครงการสารอนาคตการศึกษา Connect ED เนี่ยโครงการนี้จุดเริ่มต้นแนวคิดเริ่มต้นมาอย่างไงฮะคือเรื่องนี้ก็ต้องเรียนว่าผมจะวางแผนชีวิตนะครับเป็นลำดับว่าถ้าเกิดผม20 ปีแรกก็คือเราเรียนให้จบเอาความรู้ให้ได้แล้วก็20 ปีถัดไปเนี่ยก็คือช่วงที่เหมือนกับก่อร่างสร้างตัว
สร้างความมั่นคงนะครับในชีวิตความมั่นคงให้กับองค์กรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าผม40เนี่ยผมต้องทำเพื่อส่วนรวมนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ว่าเราก็เลยทำเรื่องปลูกปัญญานะครับเราทำเรื่องมาถึงเรื่องสามเณรปลูกปัญญาธรรมด้วยนะครับปลูกปัญญานี่คือเน้นเรื่องการศึกษาทางไกลนะครับเพราะว่าเรามีระบบจานดาวเทียมนะครับแล้วก็มีคอนเทนต์มากแล้วก็ไปทำให้เขาสามารถที่จะมีคอมพิวเตอร์ในการดาวน์โหลดคอนเทนต์ให้เด็กนักเรียนดูได้ตามเวลาที่เหมาะสมไม่ต้องดูตามระบบทีวีอย่างเงี้ยนะครับมันก็หมดยุคนั้นไปนะตอนนั้นนะมันก็แล้วก็เข้ายุคอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเข้ายุคมือถืออะไรต่อมีอะไรนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาแล้วก็ไล่มาเรื่อยทีนี้พอมาถึงมูลนิธิเนี่ยมันเริ่มต้นจากโครงการที่เราเรียกว่าประชารัฐหรือว่า PPP Public Private Partnership ครับซึ่งตอนนั้นก็เป็นยุคของสมัยท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งรวมทั้งรองนายกสมคิดนะครับก็มีแนวทางแบบนี้ก็ดึงเอกชนเข้ามาบอกว่ามันมี13เรื่องที่มันควรจะทำความร่วมมือระหว่างรัฐเอกชนประชาสังคมนะครับแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องการศึกษานะครับเราก็ถือว่าเป็น volunteer base คือเราอาสาสมัครนะครับก็ทางคณะทำงานก็ยกให้เราเป็นประธานภาคเอกชนนะครับแล้วก็ประธานภาครัฐก็เป็นท่านองคมนตรีดาวพงศ์นะครับท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาตอนนั้นนะครับก็จากจุดนั้นน่ะก็ทำเรื่องของแนวทางของการปฏิรูปการศึกษาโดยมีเอกชนเข้ามาช่วยด้วยแต่ว่าเพียงคัดเลือกโรงเรียนออกมาประมาณ 3,000 โรงเรียนรัฐนะครับอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเลยว่าแล้วเราก็ทำคล้ายๆกับเป็นเอกชนพาร์ทเนอร์กับภาครัฐเข้ามาดูว่าโรงเรียนขาดปัจจัยพื้นฐานอะไรบ้างนะครับอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับหลังจากที่โครงการ PPP ประชารัฐเนี่ยหมดไปครับเราก็เลยเอกชนร่วมกันเองนะครับแล้วก็ตั้งมูลนิธิขึ้นนะครับตอนเริ่มต้นเนี่ย founding member เนี่ยผู้ก่อตั้งมีประมาณ13บริษัทนะครับแล้วตอนนี้ก็มีประมาณสัก50บริษัทนะครับดูแลโรงเรียนตอนเริ่มต้นเนี่ย 3,000 โรงเรียนคือไปเป็นพาร์ทเนอร์กับโรงเรียนประมาณ 3,000 โรงเรียนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 5,500 โรงเรียนตอนเริ่มต้น 3,000 ตอนนี้ประมาณ 5,500 โรงเรียนนะครับแล้วเราก็จุดเริ่มต้นเนี่ยที่เราเริ่มจริงๆเราก็บอกว่ามันมีหลัก transformation 5 ข้อที่เกิดจากมุมมองของภาคเอกชนนะครับซึ่งทุกวันนี้หลัก transformation 5 ข้อนี้ผมก็ให้นิยามมันว่าเราเรียกว่า sustainable intelligence คือหมายความว่าสังคมของภูมิปัญญาที่ยั่งยืนนะครับหรือว่าพูดอีกทีนึงก็คือว่า SI over AI เพราะเรามายุค AI แล้วแต่จริงๆแล้วเรื่องของปัญญาภูมิปัญญาของสังคมที่ยั่งยืนเนี่ยมันครอบคลุมไปถึงการใช้ AI ได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแนวทางตั้งแต่ต้นนะครับไอ้5เสาของ transformation ที่เราตั้งตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยมันประกอบด้วย1ก็คือเรื่องเราเรียกว่าความโปร่งใสเพราะว่าเราอยากจะให้ผลงานของโรงเรียนเนี่ยในตัวชี้วัดนะครับที่เราร่วมกันทำกับทางกระทรวงศึกษานะครับขึ้นมาใหม่เป็นตัวชี้วัดใหม่นะครับหรือทำให้มันครอบคลุมมากขึ้นนะครับโปร่งใสคือมีรายงานเนี่ยอยู่บนอินเทอร์เน็ตอันนี้เป็นอันที่1เลยนะครับเพราะถ้ามันมาแล้วซึ่งความโปร่งใสและรายงานที่โปร่งใสเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยกลไกตลาดอันนี้คือเสาที่2ครับคือกลไกตลาดนี่หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ดีชุมชนหมู่บ้านก็อยากให้ลูกหลานดีนะครับเอกชนในชุมชนก็ดีเอกชนระดับจังหวัดก็ดีระดับประเทศก็ดีก็จะเห็นว่าโรงเรียนเนี่ยขาดปัจจัยเรื่องอะไรหรือว่าในแต่ละด้านนะครับมีความอ่อนความแข็งเรื่องอะไรต้องเข้าไปช่วยหนุนเรื่องอะไร
ฮะ นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของกลไกตลาดซึ่งกลไกตลาดเนี่ยเราเริ่มจากความโปร่งใสนะครับแล้วก็มาถึงเรื่องกลไกตลาดเนี่ยแต่ถ้าเรามองในระดับของมหาภาพเนี่ยสิ่งที่เรา advocate อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสื่อเราถือว่าสื่อเนี่ยเป็นห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสื่อเนี่ยก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ทางมูลนิธิเนี่ยขับเคลื่อนอีกอันหนึ่งเป็นเป้าหมายว่าสื่อช่วง prime time เนี่ยทำยังไงซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามีช่วง prime time ละครเนี่ยสามารถที่จะแฝงนะครับคือมี core product อันหนึ่งก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมวัฒนธรรมอันดีงามนะครับในportray ลงไปในสาขาอาชีพต่างๆซึ่งมันสามารถที่จะมีผู้ represent เนี่ยนะครับเป็นพระเอกเป็นนางเอกเป็นพระรองไปแล้วแต่เป็นคนที่ดำเนินเรื่องครับอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่เรายังผลักดันอยู่นะครับเสาที่3เนี่ยก็เป็นเรื่องของบุคลากรบุคลากรที่เราให้ความสำคัญมากๆเลยก็คือเราเรียกว่าผอ.โรงเรียนนะครับถ้าโดยทั่วไปภาษาอังกฤษก็เรียกว่า school principal นะครับก็คือท่านผอ.โรงเรียนเนี่ยเป็นเหมือนนะครับคุณพ่อคุณแม่คนที่2ทุกๆโรงเรียนจะมีนักเรียนตั้งแต่200-300 คนจนกระทั่งไปถึง700-800 คนอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ขนาดโรงเรียนแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่คนที่2เนี่ยคือท่านผอ.เนี่ยเป็นกลไกสำคัญมากในการที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงคือผู้นำจริงๆแล้วโดยนิยามผู้นำก็คือผู้ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น อันนี้ก็คือนิยามนะส่วนเรื่องของคุณครูเนี่ยก็จริงๆก็เป็นคุณพ่อคุณแม่คนที่2เหมือนกันเพียงแต่ว่า มันมีหลายอย่างที่มันติดด้วยเรื่องนโยบายนะครับซึ่งต้องอาศัยท่านผอ.นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราพยายาม advocate ว่าคุณครูก็ต้องเป็นสายอาชีพที่ดึงดูดบุคลากรที่มีศักยภาพสูงและมีจิตสาธารณะสูงเนี่ยเข้ามาเป็นคุณครูอันนั้นก็เป็นเรื่องกลไกตลาดด้วยส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของเงินเดือนเมื่อแรกจบเรียนจบอะไรต่อไม่อะไรแล้วก็เข้ามาทำงานแล้วก็ probation period ก็อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าการที่จะดูว่าเหมาะเป็นคุณครูหรือเปล่าเนี่ยก็คือต้องดูอย่างถ้าเป็นบริษัททั่วไปเรารับพนักงานก็ต้องดู3 เดือน3-4 เดือน3-4 เดือนโรงงานผ่านไม่ผ่านแต่คุณครูเนี่ยตามหลักต้องดู12 เดือนปีนึงเลยนะดูปีหนึ่งเลยเพราะว่าต้องดูว่าจริงๆแล้วคุณครูเนี่ยจิตสาธารณะจิตที่มีความตั้งใจจะช่วยเด็กเนี่ยมีหรือไม่มีไม่ใช่เรื่องเทคนิคการสอนอย่างเดียวเทคนิคการสอนเป็นส่วนหนึ่งแต่หลักใหญ่ก็คือว่ามันต้องมีจิตวิญญาณของความเป็นครูใช่มันต้องมีจิตวิญญาณความเป็นครูมันจะมีจิตสาธารณะแหละเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงจิตวิญญาณของความเป็นครูเนี่ยมันยังไม่เกิดต้องเกิดจากจิตสาธารณะก่อนแต่พอ engage กับเด็กไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดจิตวิญญาณความเป็นครูตามมาในการที่จะอยากให้เด็กได้ดีเหมือนเป็นลูกตัวเองเนี่ยนะครับอันที่4เนี่ยเสาที่4เราเรียกว่าอันนี้เรารู้กันทั่วไปเรียก child centric หรือว่าเด็กเป็นศูนย์กลางครับนะครับเด็กเป็นศูนย์กลางเนี่ยหมายความว่าคือเดิมเนี่ยปกติเนี่ยคุณครูเป็นศูนย์กลางครับคุณครูเป็นเซ็นเตอร์ของความรู้ใช่นะฮะเด็กไม่รู้อะไรถามครูแต่ว่าถ้าบอกว่าเด็กเป็นศูนย์กลางไม่เหมือนกันในบทเรียนนั้นๆหรือในวิชานั้นๆเนี่ยเด็กเป็นคนตั้งคำถามค้นหาคำตอบลงมือทำร่วมกันอันนี้ก็คือเชิงแอพพลายเชิงปฏิบัติครับนะครับต้องร่วมกันได้นะไม่ใช่สำเร็จแต่คนเดียวเพราะไม่มีงานอะไรสำเร็จได้โดยคนเดียวระบบการศึกษาเดิมเนี่ยเราสอนให้สำเร็จโดยคนเดียวแต่อยู่นี้ต้องร่วมกันร่วมกันแต่ทั้งหมดนี้คือเอาเด็กเป็นศูนย์กลางเอาเด็กเป็นศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเด็กจะเป็นคนที่ตั้งคำถามหมายความว่าเราต้องการให้เด็กเป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็นและมีความสนใจทำให้เราเด็กต้องเป็นคนที่ตั้งคำถามแม้ว่าคำถามนั้นคุณครูจะได้ยินมาแล้วเป็น100 ครั้ง1,000 ครั้งจากเด็กในทุกๆรุ่นหรือทุกๆคนครับแต่เขาควรจะต้องเป็นคนที่มาตั้งคำถามในสุดเขาจะกลายเป็น explorer เขาจะกลายเป็นคนที่รักในการค้นคว้า
หาโซลูชันหาแนวทางที่แก้ปัญหาหรือทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บบทบาทคุณครูเปลี่ยนแล้ว ซึ่งต่างจากเมื่อในอดีตที่ผ่านมา ถ้าต่างจากในอดีต ต่าง ซึ่ง กันเยอะเลย ซึ่งถ้าในสมัยผมเนี่ยก็คือเราก็ต้องทุกอย่างมันแถวหน้ากระดานหมดนะฮะ ใช่ แล้วเราก็คุณครูมีอะไรก็ขึ้นกระดานเราก็ต้องจด ครูจะเป็นเซนเตอร์หลัก แล้วเราก็จะมีการบ้านค่อนข้างเยอะ อันนี้เราไม่ได้ต่อว่าโรงเรียนเรานะฮะแต่ว่าการบ้านเนี่ยก็จะพอสมควรทีเดียว ซึ่ง ครับ หมายความว่าโอกาสที่เราจะไปใช้จินตนาการในเรื่องของ apply base เนี่ยจินตนาการว่าจะเป็นทำอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ให้มันดีขึ้นเนี่ย ครับ มันก็จินตนาการพวกนี้ไม่มีเพราะว่ามันทำตามคำสั่งนะครับซึ่งผมให้นิยามกระบวนการศึกษาในยุคของผมว่า 2.0 ยุคอุตสาหกรรมนะครับ 1.0 ยุคเกษตร 2.0 นี่อุตสาหกรรมนะ 2.0 ยุคอุตสาหกรรม 3.0 เนี่ยมันเป็นยุคเทรดกับการเงินนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นธนาคารเฟื่องฟูในยุค 3.0 ครับ 4.0 คือยุคข้อมูลและ 5.0 เนี่ยคือยุคของ SI Sustainable Intelligence ก็คือเทคโนโลยีคนแล้วก็ความยั่งยืนเพราะว่ายิ่งเทคโนโลยียิ่งสูงเท่าไหร่ AI ยิ่งเก่งเท่าไหร่เรื่องคุณธรรมจริยธรรมและความยั่งยืนยิ่งสำคัญเป็นเงาตามตัวนะครับมิเช่นนั้นเนี่ยต่อไปเรามี AI มีเทคโนโลยีครบเนี่ยนะครับเราก็จะกลายเป็นยอดมนุษย์ทุกคนเด็กรุ่นใหม่ก็จะเป็นยอดมนุษย์ทุกคนเพราะว่าไม่ต้องเล่นแบบลุกเก่งหรอกแต่มี AI ก็ชนะคนที่เล่นเก่งที่สุดในโลกได้ เราถึงต้องมีหัวข้อคุณธรรมเข้าไปด้วย มันถึงต้องมีหัวข้อคุณธรรมเพราะว่าถ้าเกิดโดยความเป็นซูเปอร์ฮิวแมนความเป็นยอดมนุษย์ที่มีการเสริมด้วยเทคโนโลยีเนี่ยขาดคุณธรรมแล้วโอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นนะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ